สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันในเกม War Robot กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งคลิปนี้ก็ยังอยู่กับปัญหาของสายฟรีนะครับผมกันอีก1 EP นะก็คือเป็น EP ที่2แล้วซึ่งสายฟรีแต่ละคนแต่ละ ID นั้นก็มีปัญหาที่แตกต่างกันแต่ส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาโดยรวมที่ผมนำมาพูดเนี่ยก็จะเป็นปัญหาของหลายๆคนคล้ายๆกันโดยเฉพาะมือใหม่สายฟรีนะครับย้ำนะโดยเฉพาะมือใหม่และเป็นสายฟรีแบบจ๋าๆด้วยถ้ารับทราบข้อมูลพวกนี้แล้วรับรองว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆอย่างแน่นอนครับซึ่งคลิปนี้ก็มีคนถามเข้ามาอีกเช่นเดียวกันนะครับว่าเวิร์กช็อปเราจะใช้ยังไงดีนะครับเวิร์กช็อปหมายถึงโรงงานที่ใช้ผลิตหุ่นและปืนอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับซึ่งคลิปนี้ผมจะพามาแนะนำการใช้เวิร์กช็อปแบบคุ้มค่านะครับแล้วก็หุ่นยนต์หรือปืนที่เหมาะสมนะครับสำหรับเป็นแนวคิดแล้วกันเนาะสำหรับมือใหม่สายฟรีว่าเราจะผลิตอะไรดีนะครับก่อนที่จะไปรับชมกันแน่นอนครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเติม DJM ก็อย่าลืมใส่โค้ด RUNGCH นะครับผมลิงก์ร้านค้าอยู่ใต้คลิปแล้วขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนเข้ามานะและตอนนี้โปรโมชั่นลด 3% ก็ต่ออายุให้นะครับจนถึงสิ้นเดือนนี้นะทุกคนก็ใครจะเติม DJM ก็ลดให้ 3% นะครับโดยการทักมาเติมกับผมทาง Facebook นั่นเองนะครับโอเคเรามาต่อกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะว่ามีน้องๆหลายคนเนี่ยสนใจเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยโดยเฉพาะมือใหม่เวิร์กช็อปนะครับหรือโรงงานการผลิตเนี่ยผมต้องขอโทษด้วยนะผมจำไม่ได้จริงๆนะครับว่ามันจะเปิดประมาณเลเวลไหนนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเลเวล25หรือเปล่านะครับสำหรับเวิร์กช็อปไม่รู้ว่า20หรือ25นะครับจะเริ่มเปิดเวิร์กช็อปให้เราทำการเขาเรียกว่าผลิตได้ตอนเริ่มต้นเนี่ยจะผลิตได้แค่ช่อง2ช่องเท่านั้นนะครับจนกว่าจะเลเวลของเนี่ยมันจะมีเลเวลบอกอยู่นะครับด้านซ้ายมือตรงหัวนะครับนะตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะนั่นบอกเลยกันนะนี่ครับนี่ฮะตรงนี้ครับปึ๊บนี่มีลูกศรซะหน่อยก็จะมีเลเวลบอกนะครับจนถึงเลเวลที่25ถึงจะเปิด3ช่องนะทุกคนมันจะเปิดทีละช่องละช่องนะครับพอทราบตรงนี้แล้วก็นะครับประมาณนี้เลยนะครับก็จะทราบข้อมูลกันแล้วส่วนในการผลิตนั้นนะครับผมนะเดี๋ยวนี้นะครับเขาปรับเปลี่ยนแล้วนะครับเขาปรับให้เป็นผลิตแบบเราจะมากดรับตอนไหนก็ได้นะครับไม่ต้องต้องรอให้เต็มนะครับนะมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับชิ้นส่วนมันก็จะเพิ่มขึ้นตามเวลาที่เรากำหนดนะครับแล้วก็ยังมีเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าอยู่ในแคนที่ดีนะครับก็จะมีเดี๋ยวพาไปดูครับจะมีการเพิ่มนะครับผมในส่วนของนี่ฮะการผลิตของโรงงานด้วยก็ขึ้นอยู่กับแคนว่าจะเปิดไหมนะครับความเร็วในการผลิตนะครับนี่ฮะดูด้านล่างตรงนี้เลยนี่ครับปึ๊บบริเวณนี้ครับนี่นะครับความเร็วของการผลิตโรงงานนะครับผมก็จะทำให้เรานั้นสามารถผลิตได้เร็วขึ้นอยู่กับแคนของเพื่อนๆนะนี่คือรายละเอียดปลีกย่อยเรามาเริ่มรายละเอียดที่ชัดๆกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเวิร์กช็อปเขาสร้างมาเพื่อให้เราผลิตนะครับขึ้นอยู่กับ ID ของแต่ละคนว่าขาดอะไรนะครับหรือต้องการอะไรเข้ามาเสริมอย่างเช่นบางคนขาดปืนเราก็ผลิตปืนนะครับบางคนขาดหุ่นยนต์เราก็ผลิตหุ่นยนต์เพราะฉะนั้นจะไม่สามารถบอกกันแบบตายตัวได้นะครับว่าเราต้องผลิตอะไรก่อนอะไรหลังนะเราจะมาเริ่มต้นกันที่หุ่นยนต์ก่อนแล้วกันนะครับมีเพื่อนๆหลายคนถามเข้ามานะครับถ้าเกิดเราไม่มีหุ่นจริงๆอยากจะผลิตจริงๆเนี่ยจะผลิตอะไรก่อนดีหรือหุ่นตัวไหนก่อนดีณตอนนี้นะครับหุ่นที่ผมแนะนำให้ผลิตนั้นมีอยู่ไม่กี่ตัวนะทุกคนนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆขาดสายโจมตีขาดสายโจมตีขาดสายยึดจุดเอาแบบสายบาลานซ์แล้วกันผมแนะนำให้เป็นอิมุกิครับนี่เลยเจ้าอิมุกิตัวนี้นะครับสามารถเล่นได้ยาวๆยันนู่นเลยครับลีกสิงแล้วก็มีความสามารถดีด้วยนะครับมันบินขึ้นไปแล้วก็พลางตัวนะครับผมติดปืนขนาดกลาง2กระบอก1กระบอกนะครับถ้ามีนะครับถ้าเป็นไปได้ก็สามารถผลิตตัวนี้เข้ามาเล่นได้นะครับใช้เล่นยาวๆนะครับตัวที่2ครับลาวาน่าครับผมก็ยังเป็นหุ่นที่น่าสนใจอยู่เนื่องจากว่าสกิลการหลบหลีกแล้วก็ความถึกทนของมันนะครับติดปืนกลาง3กระบอกก็สามารถเล่นได้ทั้งแนวลุกแนวรับนะครับผมอะไรประมาณนี้ก็เป็นหุ่นยนต์ที่น่าสนใจนะครับสำหรับหุ่นนะตัวต่อไปครับนะ
ที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวก็คือขาดไม่ได้เลยนะ คือมันต้องมีหุ่นซัพพอร์ตครับนะเมนเดอร์ครับผมเมนเดอร์ยังเป็นหุ่นยนต์ที่น่าสนใจถ้าเพื่อนๆขาดสายซัพพอร์ตที่ดีเมนเดอร์นะครับยังเป็นหุ่นที่ดีในการที่จะผลิตขึ้นมาใช้นะครับมาผลิตขึ้นมาใช้ได้ เพราะกว่าจะไปรอแจกหรือว่าอะไรพวกนี้ก็อาจจะเสียเวลานะครับนะถ้าอยากผลิตตัวต่อไปครับสายยึดจุดจ๋าๆเลยก็คือนี่เลยฮะขาดไม่ได้เลยโลกิฮะตัวปั่นตัวป่วนนะครับยึดจุดได้ด้วยเรียกได้ว่าเป็นหุ่นยนต์ที่นะครับนิยมใช้เล่นกันอยู่ทุกวี่ทุกวันนี้เลยนะครับก็ลองดูว่าเราขาดอะไรนะครับก็สามารถจะผลิตได้ส่วนตัวอื่นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็ความต้องการในการใช้งานฮะอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะนี่เลยครับผมเจ้าสกายลอสครับถ้าชอบความถึกทนสายแท้งนะครับวิ่งยึดจุดด้วยความมั่นใจก็ต้องสกายลอสเลยครับผมถ้ามีอุปกรณ์ครบเนี่ยบอกได้เลยว่าถึกแน่นอนครับมีปืนน้อยชนิดมากๆที่จะยิงสกายลอสให้ตายได้ภายในครั้งเดียวคือพูดง่ายๆแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นสกายลอสใช้ยึดจุดสัญญาณปั่นป่วนคู่ต่อสู้ใช้ดันใช้ผลักอะไรพวกนี้นะครับได้สบายครับนะก็เป็นหุ่นที่ผมแนะนำให้สร้างนะสำหรับคนที่ยังขาดนะครับในจุดที่ตัวเองต้องการนะครับนะแล้วก็มีอีกไหมถ้าเป็นสายสไนเปอร์ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะถ้าเพื่อนๆขาดสายสไนเปอร์ครับเบเฮมอสนะครับเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมขอตรวจดูหน่อยเพราะปัจจุบันนี้นะครับมีหุ่นให้สร้างได้หลายตัวแล้วนะครับตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับหุ่นสายดาเมจครับนี่ฮะเจ้าเลเว่นนะครับเจ้าเลเว่นก็ยังเป็นหุ่นสายดาเมจที่ดีมากๆด้วยการที่มันโดดขึ้นไปนะครับแล้วสามารถเพิ่มดาเมจได้ถึง 20% ถ้ามีนักบินครบนะครับอุปกรณ์ครบตัวนี้ก็เป็นสายที่เรียกได้ว่าสร้างดาเมจแล้วก็สร้างความปั่นป่วนให้กับทีมคู่ต่อสู้ได้อย่างดีนะเป็นหุ่นสีม่วงอัปเกรดถูกด้วยอะไรด้วยนะก็น่าสนใจอีกหนึ่งตัวนะครับก็ลองดูกันได้นะครับผมส่วนโดยรวมนี้ก็นะครับไม่น่าจะมีอย่างอื่นเพิ่มเติมมากนักนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับยังหลีกไม่สูงเนี่ยหุ่นทุกตัวสามารถสร้างได้นะตามที่ตัวเองชอบเลยนะครับนะตามที่ตัวเองชอบเลยนะครับเพราะมันจะเล่นง่ายลืมบอกไปสายสไนเปอร์นะครับสายสไนเปอร์นะครับก็มีเบเฮมอสนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นหุ่นเก่าก็จริงนะครับแต่ก็สามารถเล่นสไนเปอร์ได้อย่างดีครับเพราะก็ปรับใหม่นะสามารถเดินได้แล้วเมื่อเปิดปืน4 กระบอกแล้วก็มีแต้มป้องกันด้วยอะไรด้วยนะครับทำไมผมถึงไม่แนะนำให้สร้างไคลซิสนะครับและเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะแปลกใจทำไมพี่หลังไม่แนะนำให้สร้างไคลซิสถ้าเป็นสไนเปอร์การเล่นไคลซิสนะครับผมมันเป็นหุ่นสีทองแล้วก็ถึงมันจะมีสกิลดีอะไรดีก็จริงนะครับแต่ถ้าโดนล้วงโดนอะไรปั๊บเนี่ยเบเฮมอสยังอยู่ได้นานกว่าไคลซิสแน่นอนครับไคลซิสนี่ยืนสู้กับใครไม่ไหวเลยนะแค่โดนเฉียวนิดเดียวไคลซิสก็พร้อมตายได้แล้วถึงสกิลจะดีครับแต่ระบบป้องกันตัวเนี่ยถือว่าโดนเนิร์ฟไปแล้วก็อ่อนดอยนะทุกคนแถมเป็นหุ่นสีทองที่อัปเกรดคือแพงด้วยไงนะครับถ้าเกิดคุณสร้างนะครับนะถ้าเกิดคุณสร้างหุ่นใหม่ๆนะครับส่วนปืนเดี๋ยวไปต่อที่ปืนกันอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยผมจะพูดข้อสังเกตและพิจารณาอีกทีส่วนอาวุธครับเพื่อนๆดูได้เลยฮะว่าตัวเองนั้นขาดปืนระยะไหนเพราะว่าพอเพื่อนๆเล่นมาสักพักหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆก็จะเริ่มสะสมปืนได้ใช่ไหมบางทีมันได้ไม่ครบนะครับระยะนู้นขาดขนาดนั้นขาดขนาดนี้ขาดเนี่ยก็สามารถสร้างเสริมขึ้นมาได้เลยนะครับนะเพื่อรอของใหม่ที่จะได้ในอนาคตนั่นเองนะครับเรื่องปืนก็ไม่ได้เน้นอะไรมากเนาะสร้างตามที่ตัวเองรู้สึกว่าขาดแคลนนะครับนะระยะเวลาในการสร้างนะครับถ้าได้แคนดีนะครับเก็บสม่ำเสมอแล้วสร้างสม่ำเสมอครบ3 ช่องเนี่ย1 เดือนเนี่ยคุณจะได้นะครับคุณก็จะได้อุปกรณ์นั้นๆแล้วโดยการสร้างให้เหมือนกันทั้ง3 ช่องนะครับโดยการสร้างให้เหมือนกันทั้ง3 ช่องนะอันนี้ผมมีเยอะแล้วสร้างไว้งั้นเองนะครับสร้างให้เหมือนกันทั้ง3 ช่องนะครับทุกอย่างเลยให้สร้างเหมือนกัน3 ช่อง1 เดือนเนี่ยคุณก็จะได้หุ่นตัวนั้นได้ปืนกระบอกนั้นอย่างแน่นอนนะสร้างแบบสม่ำเสมอนะครับสร้างแบบวันเดียวนะคือสร้างแบบมารับทุกวันนะครับก็จะได้รับของตรงนั้นแล้วนะครับก็น่าจะเป็นแนวคิด
ให้กับเพื่อนๆได้สำหรับมือใหม่สายฟรีนะครับแนวคิดอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือนะครับเพื่อนๆควรจะดูด้วยนะครับว่า ID ตัวเองนั้นมีส่วนประกอบของหุ่นยนต์ตัวนั้นๆที่เราจะสร้างแล้วหรือยังอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเลย ถ้าเกิดเราอยากจะสร้างอยากจะผลิตสกายลอตนะสมมตินะครับเราอยากผลิตสกายลอตนะครับแต่ไม่ใช่ตัวนี้นะอันนี้สมมตินะครับเรามีนักบินยังนะครับเรามีนักบินหรือยังนะครับเรามีโดรนที่พร้อมจะใช้กับสกายลอตไหมนะครับอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญนะเราควรสร้างในจุดที่เรามีของพวกนี้อยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆอาจจะมีนักบินอาจจะมีนักบินของตัวเก่าอะที่มีอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องพิจารณาดูนะครับนะผมจะสมมติตัวไหนดีอะนะครับไปดูนักบินกันหน่อยแล้วกันสมมุติว่าเพื่อนๆมีนักบินนะครับเนี่ยฮะเพื่อนๆมีนักบินของใครอยู่แล้วนะครับเราก็ไปพิจารณาสร้างหุ่นตัวนั้นขึ้นมาพอสร้างมาปุ๊บเนี่ยเราจะได้มีนักบินใช้เลยดีกว่าเราไปสร้างหุ่นมาปุ๊บก็นักบินก็ไม่มีนะครับโดนก็ไม่มีนะครับสร้างขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันต้องรอการใช้งานไงเพราะฉะนั้นนะครับการสร้างควรจะดูด้วยว่าเรานั้นมีอุปกรณ์เสริมของหุ่นนั้นๆบ้างหรือเปล่านะครับผมแล้วเรามาดูข้อดีของการสร้างหน่อยนะครับในเวิร์กช็อปนั้นนอกจากจะสร้างหุ่นยนต์ให้เราได้แล้วนะครับสร้างปืนให้เราได้แล้วเมื่อครบถึงเลเวลที่ต้องเมื่อครบถึงเลเวลอ่ะไม่ว่าจะเป็นเลเวลไหนก็แล้วแต่ทางเวิร์กช็อปก็จะแจกทรัพยากรฟรีให้เราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นทองยิ่งเลเวลสูงเท่าไหร่ก็จะได้ทรัพยากรมากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต่อให้มีปืนครบมีหุ่นยนต์ครบก็ควรจะมากดสร้างเอาไว้เหมือนผมเนี่ยผมก็สร้างเอาไว้ครับนะสร้างเอาไว้ปุ๊บแล้วพี่จะสร้างไปทำไมก็อย่างที่บอกได้ทรัพยากรด้วยแล้วก็ได้ปืนพวกนี้ไปขายด้วยนะครับเราก็จะขายเป็นเงินแลกนะครับเราจะได้ทรัพยากรเป็นเงินในเกมมานะครับผมก็คือ AG นั่นเองนะตรงนี้นะครับพอขายได้ก็จะได้เอาเงินมาอัพไงนะครับนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของการใช้เวิร์กช็อปนะครับสำหรับมือใหม่สายฟรีนะทุกคนนะครับสายฟรีจ๋าๆเลยนะแบบนี้นะครับสายเติมก็นำไปใช้ได้นะครับเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับการเติมนะครับแล้วยังมีลืมไปครับยังมีอีกนิดนึงในเวิร์กช็อปนั้นนะครับยังสามารถที่จะคือเรื่องของชิ้นส่วนเนี่ยยังสามารถที่จะแปลงชิ้นส่วนได้นะครับถ้าเพื่อนๆมีชิ้นส่วนของหุ่นยนต์ที่แบบไม่ได้ใช้แล้วนะมีอันนั้นอันนี้เยอะนะครับก็สามารถเอาไปแปลงได้นะครับอย่างเช่นผมมีใครติดใช่ไหมกดเลือกนะครับจะเอาไปแปลงเป็นหุ่นตัวอื่นนะครับก็สามารถทำได้จะไปแปลงเป็นตัวนี้ละกันงูนะครับถ้าเห็นว่างูนั้นเนี่ยใกล้จะเต็มแล้วเราก็สามารถกดแปลงนะครับให้มันเต็มได้นะทุกคนนะครับแปลงก็ต้องใช้เงินในการแปลงนะครับนะแปลงให้มันเต็มเพื่อจะเอางูไปขายก็อย่างได้หรือจะให้หุ่นที่เรามีชิ้นส่วนอยู่แล้วมีชิ้นส่วนครบเร็วขึ้นก็ทำได้นะครับผมก็ลองพิจารณาดูนะครับนี่ก็คือในส่วนของเวิร์กช็อปและที่สำคัญนะครับหุ่นพวกนี้นะครับถ้าเกิดหุ่นบางตัวที่เป็นหุ่นเก่าซึ่งอยู่ในโรงงานผลิตได้เนี่ยถ้าไม่เต็มนะครับเนี่ยเราสามารถที่จะซื้อด้วยทองนะกดตรงไหนนะผมลืมแล้วมันสามารถซื้อได้ด้วยทองได้เลยนะครับถ้าเราต้องการที่จะประกอบนะครับนะอะไรประมาณนี้นะครับมันบางตัวมันสามารถซื้อได้ด้วยทองนะครับพอชิ้นส่วนขาดเราใช้ทองซื้อได้เลยครับเดี๋ยวมันกดตรงไหนนะผมก็ลืมนะอันนี้ได้ไหมนี่ครับมันมีบางตัวนะที่กดได้นะครับผมก็ลืมไปบ้างอะไรไปบ้างนะครับก็ต้องขออภัยเนาะเนี่ยเห็นไหมครับกดไปแบบนี้ก็จะมีว่าซื้อได้ด้วยทองนะก็คือมันก็จะแพงหน่อยถ้าเกิดชิ้นส่วนของคุณแบบมีน้อยนะครับมันก็จะซื้อด้วยทองได้นะครับในชิ้นส่วนที่ขาดไปก็ขึ้นอยู่กับหุ่นตัวไหนมีชิ้นส่วนเยอะชิ้นส่วนน้อยนะครับเขาเปิดให้ซื้อหรือเปล่านะครับอันพวกนี้ยังใหม่อยู่ก็ไม่เปิดนะครับเนี่ยอย่างอิโมกินี่ก็ไม่เปิดนะนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับมือใหม่สายฟรีก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการใช้เวิร์กช็อปนะครับถ้าผมพูดอะไรไม่ครบหรือพูดอะไรผิดไป
ก็ต้องขออภัยกันด้วย เพราะว่าบางทีก็นานแล้วก็หลงลืมไปบ้างนะครับและเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้บ๊ายบายสวัสดีครับผม